ลงบ่ได้แล้วถ่วมเลิกกระโดดเนาะก็มาเลิกกว่านั้นเนาะมันถ่วมกับตัวเนี่ยแต่ว่าระบายมาทันถึงรถยิงบ่กล้ามาเลยว่ะดีนะรถเขาสูงอ่ะงั้นบ่ป้าดผมดอกขนาดจมพื้นไปสู่ท่าเลยบอกว่าตีเฟสใส่สิหรือยังเป็นเฟสสูงอย่างเงี้ยแต่เขาดูขนาดจมมิดวะกระบะตั้มอ่ะจมมิดวะ